เช็ดเอาจาระบีของเก่าออกสวัสดีครับพบกับนายช่างบ้านสวนวันนี้เราจะเอาตัวรถขุดของเราเนี่ยไปเคลียร์ในนาบัวเราจอกแหนอะไรพวกนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ปุ๋ยต้นไม้แต่ก่อนที่เราจะใช้รถขุดของเราเนี่ยจุดต่างๆที่มีจุดจาระบีนะเดี๋ยวเราจะอัดไปจนถึงโคนบูมสวิงคือก่อนเราจะอัดจาระบีของใหม่เข้าไปเนี่ยในทางที่ดีเราควรจะเช็ดทำความสะอาดไอ้ที่เป็นจาระบีเก่าที่มันไปค้างอยู่ตรงจุดการอัดเนี่ยออกมาหน่อยนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีทรายที่เราไปเล่นขี้เลนมาได้นะครับการอัดจาระบีนี่ก็จะเสียเวลานิดนึงครับแต่เสียเวลาครับแต่เราจะไม่เสียรถไปครับอันนี้เป็นมุกนะครับนี่ครับเราจะอัดพอไอ้ลูกยางเนี้ยตึงๆมือหน่อยถือว่าด้านนี้โอเคแล้วมันจะมีอยู่2ด้านนะครับเดี๋ยวเราพาไปอัดด้านนู้นก่อนเช็ดเอาจาระบีของเก่าออกจุดนี้จะเป็นจุดที่ไม่ค่อยโดนดินเท่าไหร่นะครับก็จะง่ายนิดนึงออกมาแล้วจาระบีคายแล้วก็ล็อกออกยังออกแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วเห็นยังออกมาแล้วก็การที่เราเอาเครื่องอัดจาระบีอัดเข้าไปใหม่เนี่ยอย่างน้อยมันเกิดสิ่งสกปรกตามคอตามแกนอะไรของเขาเนี่ยมันก็จะช่วยทำความสะอาดแล้วก็เอาจาระบีใหม่เข้าไปแทนที่ก็เป็นเหมือนการไล่เศษสกปรกแล้วก็ทำให้ลดการสึกหรอค่อนข้างได้ดีนะครับคือทุกครั้งที่ผมทำงานเนี่ยผมก็จะอัดจาระบีทุกครั้งเลยแม้ว่าจะงาน4ชั่วโมง5ชั่วโมงเพราะว่าอย่างน้อยการอัดจาระบีหล่อลื่นทำให้ข้อต่อต่างๆของรถเรามันแน่นแล้วก็ไม่สึกหรอเพราะบางอย่างมันก็ต้องไปลงลุยน้ำด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปตามต่อ นี้เรามันจะมาอัดของส่วนของเฟืองส่วนหมุนเนาะปกติเขาจะให้เราอัดทุก50 ชั่วโมงก็ประมาณสโตรกถ้าเป็นที่โยกมือก็
3-40 แต่อันนี้ก็นับเสียงปักเอาเริ่มนะครับแล้วก็ตัวลูกปืนส่วนหมุนแล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปขึ้นขยับตัวรถหมุนอีกทีครับอย่างนี้เลยจุดนี้นี่ถ้าเป็นใช้จระบีแบบที่โยกแล้วตรงนี้จุดเป็นจุดที่อัดยากมากเลยเพราะว่าก้านมันติดก้านโยกมันยาวใช้นี่สะดวกมาก